ไก่นะครับขั้นแรกเราก็เลือกซอสสันในนะครับสันในไก่หั่นประมาณ2 นิ้วครับไม้หนึ่งจะมี2 ชิ้นประมาณ2 นิ้วประมาณนั้นจะมีเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงก็จะมีรสดีเกลือนะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวพริกไทยป่นแล้วก็ผงขมิ้นนะครับแล้วก็ผงกะหรี่น้ำมันหอยแล้วก็กะทิสดนะครับแล้วก็เบกกิ้งโซดาเป็นตัวที่จะทำให้นุ่มครับโอเคเริ่มด้วยเป็นหมักครับใส่ซีอิ๊วลงไปซีอิ๊วนะครับแล้วก็รสดีนะครับดีลงไปแล้วก็เกลือนะครับเกลือลงแล้วก็ใส่ขาวนะครับชอบมากชอบจัดมากแล้วก็ผงกะหรี่นะครับก็ผงขมิ้นครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับแล้วก็น้ำมันหอยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันช้อนขึ้นครับประมาณ1 ช้อนชาต้องใส่เกลือเข้ากันเสร็จแล้วนะครับก็จะทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับแช่ไว้ในตู้เย็นเพื่อให้ไก่มันรัดตัวเราก็มาถึง1 ชั่วโมงนะครับเมื่อไก่รัดตัวจะออกมาสิ่งที่เราออกแบบนี้ครับจะรัดตัวมันรัดตัวคุณภาพการเก็บเราจะไม่ได้สอนถ่ายไว้ลูกดู